พลังงานนิวเคลียร์แม้จะมีประโยชน์มากมายใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในทางการแพทย์เป็นแหล่งพลังงานไม่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมแต่ขณะเดียวกันพลังงานนิวเคลียร์นั้นก็มีโทษภัยที่ส่งผลกระทบร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันด้วยเหตุนี้จึงต้องมีการควบคุมการใช้งานอย่างเข้มงวดแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซึ่งส่งผลรุนแรงจนกลายเป็นภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่เลวร้ายที่สุดในโลกดังเช่น5เหตุการณ์ที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ครับ 1. เมืองคิสทิมสหภาพโซเวียตหลายสิบปีก่อนที่จะมีการสร้างโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลสหภาพโซเวียตเคยต้องเผชิญกับเหตุการณ์การปะทุของสารกัมมันตรังสีที่แพร่กระจายไปทั่วพื้นที่หลายพันตารางไมล์บริเวณเทือกเขาอูราลซึ่งแหล่งที่มาของภัยพิบัติในครั้งนั้นคือโรงงานแปรรูปพลูโทเนียมมายักษ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธรัฐรัสเซียที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองคิสทิมโรงงานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพื่อผลิตวัสดุที่จำเป็นสำหรับโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตแต่การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดส่งผลให้การระมัดระวังด้านความปลอดภัยลดลงจนถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดเมื่อเจ้าหน้าที่ล้มเหลวในการซ่อมแซมระบบทำความเย็นที่ชำรุดซึ่งระบบทำความเย็นนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากออกแบบมาเพื่อรักษาอุณหภูมิของถังกากนิวเคลียร์ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยในที่สุดวันที่ 29 กันยายน ปี 1957ถังกากนิวเคลียร์ถังหนึ่งเกิดระเบิดขึ้นและปลดปล่อยเมฆหมอกนิวเคลียร์กระจายออกมาประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ไม่มีใครทราบเรื่องนี้เลยเนื่องจากข่าวการระเบิดนั้นถูกปกปิดไว้จนเวลาผ่านไป1 สัปดาห์จึงเพิ่งจะมาทราบเรื่องนี้ก่อนการอพยพไม่นานข่าวอุบัติเหตุที่โรงงานมายักษ์ถูกเก็บเป็นความลับจนกระทั่งในอีก19 ปีต่อมาในปี 1976รายละเอียดของภัยพิบัตินิวเคลียร์รั่วไหลนี้จึงค่อยเผยแพร่โดยสื่อมวลชนตะวันตกโดยมีผู้ให้ข้อมูลเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียที่ถูกเนรเทศแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดถึงผลกระทบต่อสุขภาพที่เกิดขึ้นจริงรู้แต่เพียงว่าอัตราการเป็นมะเร็งและปัญหาทางการแพทย์อื่นๆที่เพิ่มขึ้นในเวลาต่อมาน่าจะเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติครั้งนี้อย่างแน่นอน 2. วินสเกลอังกฤษในปัจจุบันชื่อวินสเกลนั้นไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันแล้วเนื่องจากพื้นที่ทดลองนิวเคลียร์ของอังกฤษแห่งนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเซลาฟิลในปี 1981 โดยเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนชื่อเนื่องจากวินสเกลนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่เกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษและเป็นหนึ่งในอุบัติภัยนิวเคลียร์ที่เลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซึ่งชื่อเสียงในแง่ลบนี้ส่งผลให้ทางการตัดสินใจแปลงโฉมสถานที่แห่งนี้เสียใหม่ย้อนกลับไปในปี 1957 เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์สูงตระหง่านของวินสเกลกำลังผลิตพลูโทเนียมเกรดที่นำไปใช้สร้างอาวุธสำหรับคลังแสงนิวเคลียร์ของอังกฤษก่อนจะเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ในเครื่องปฏิกรณ์แห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมในปีเดียวกันซึ่งไฟที่ลุกไหม้นี้กินเวลานานถึง 3 วันและปลดปล่อยกัมมันตภาพรังสีแพร่กระจายไปทั่วอังกฤษและส่วนอื่นๆของยุโรปโดยคนงานในพื้นที่ต่างก็พยายามดับไฟนรกนี้ทั้งที่ทราบกันดีว่ามีความเสี่ยงจากยูเรเนียมที่ลุกไหม้อยู่รัฐบาลอังกฤษพยายามปกปิดรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและในช่วงเวลาที่เกิดเหตุไม่มีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่โดยรอบแต่ในเวลาต่อมาผลจากการวิจัยที่ดำเนินการตั้งแต่เกิดเพลิงไหม้บ่งชี้ว่าการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งได้มากถึง240 ราย 3. เชอร์โนบิลสหภาพโซเวียตนับเป็นภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ต้นเหตุของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงเพราะการทดสอบความปลอดภัยเท่านั้นกล่าวคือในช่วงเช้าของวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 เจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลได้เริ่มการทดลองเพื่อประเมินว่ากลไกการระบายความร้อนของเครื่องปฏิกรณ์จะทำงานอย่างไรในกรณีที่ไฟฟ้าดับซึ่งผลจากข้อบกพร่องด้านการออกแบบร่วมกับความผิดพลาดของมนุษย์ส่งผลให้การทดสอบผิดพลาดอย่างมหันต์จนเกิดไฟกระชากและเกิดการระเบิดที่ฉีกทำลายฝาครอบหนัก 1,000 ตันของเครื่องปฏิกรณ์หมายเลข 4 ซึ่งทำให้เสียหายผ่านไปไม่นานการระเบิดอีกครั้งก็ตามมาทำให้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เปรียบเสมือนปล่องภูเขาไฟอันน่ากลัวที่คอยขับสารปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีออกสู่ชั้นบรรยากาศส่งผลให้ประชาชนในเมืองพิเพลียสที่อยู่ใกล้เคียงต้องอพยพออกไปใน 36 ชั่วโมงต่อมาเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ในเชอร์โนบิลและนักดับเพลิงเสียชีวิตจากการระเบิดครั้งแรกและพิษจากรังสีที่ตามมาอย่างน้อย31คนทั้งยังมีความเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งของคนอีกหลายพันคนและมีการบังคับให้พื้นที่บริเวณ30 กิโลเมตรโดยรอบกลายเป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีคนอยู่อาศัยยกเว้นประชากรประมาณ300คนที่ปฏิเสธจะย้ายออกในปัจจุบันโรงไฟฟ้าและพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้างแห่งนี้อยู่ในประเทศยูเครนโดยมีระดับรังสีอยู่ในระดับที่สูงและต้องจำกัดเวลาในการอยู่ในพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินว่าพื้นที่นี้จะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตมนุษย์ไปอีก 20,000 ปีข้างหน้า 4. เกาะทรีไมล์สหรัฐอเมริกาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 28 มีนาคม ปี 1979 หน้าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกาะทรีไมล์รัฐเพนซิลเวเนียนับเป็นอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเชิงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาและกลายเป็นเรื่องราวเฉาโชว์ยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากอุบัติภัยดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากการเปิดตัวหนังเรื่อง The China Syndrome ไปไม่ถึง 2 สัปดาห์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับนักข่าวหญิงกับช่างภาพที่ไปพบเห็นการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในโรงไฟฟ้าและเจ้าหน้าที่รัฐพยายามปกปิดข่าวนี้ต่อสาธารณชนอุบัติภัยบนเกาะทรีไมล์เกิดจากความผิดปกติของระบบทำความเย็นจึงทำให้เกิดการปล่อยสารกัมมันตภาพรังสีออกสู่สิ่งแวดล้อมผู้ว่าการรัฐจึงแนะนำให้สตรีมีครรภ์และเด็กเล็กอพยพออกจากพื้นที่หลังจากนั้นไม่นานชาวอเมริกันประมาณ 140,000 คนอพยพออกไปจากพื้นที่แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่จะลงความเห็นว่าสารกัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลออกมาจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในอัตราที่ค่อนข้างต่ำแต่นักเคลื่อนไหวต่อต้านนิวเคลียร์ที่เกาะทรีไมล์กับเจนฟอนดานักแสดงจากภาพยนตร์ The China Syndrome ต่างก็พากันรณรงค์ต่อต้านนิวเคลียร์อย่างจริงจังหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น 5. ฟุกุชิมะญี่ปุ่นภัยพิบัตินิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนับเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ภัยพิบัติเชอร์โนบิลโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคม ปี 2011 สาเหตุนั้นมาจากคลื่นสึนามิขนาดมหึมาจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลนอกชายฝั่งแผ่นดินไหวครั้งนั้นถือเป็นครั้งที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นส่งผลให้คลื่นสึนามิที่เกิดขึ้นตามมาสามารถซัดถล่มกำแพงกันคลื่นของโรงงานได้อย่างง่ายดายเมื่อน้ำไหลทะลักเข้าท่วมอาคารเครื่องปฏิกรณ์ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลฉุกเฉินซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำรองสำหรับระบบหล่อเย็นพังเสียหายเครื่องปฏิกรณ์3เครื่องจากทั้งหมด6เครื่องจึงขาดสารหล่อเย็นความร้อนที่ตกค้างอยู่ภายในเครื่องปฏิกรณ์จึงไปทำให้เกิดการหลอมละลายและปลดปล่อยสารกัมมันตรังสีออกมาหลังจากเกิดเหตุการณ์มีประชาชนอพยพออกจากพื้นที่อย่างน้อย 160,000 คนและในช่วงแรกต่างก็มีความหวาดระแวงอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับผลที่ตามมาเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับเชอร์โนบิลแต่ต่อมาก็มีผลสรุปออกมาว่าประชาชนนั้นไม่ได้รับรังสีในระดับที่เป็นอันตรายทั้งยังไม่มีคนเสียชีวิตหลังจากได้รับรังสีในระยะสั้นถึงจะมีผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวกับสึนามิ 15,884 คนแต่ถึงอย่างนั้นการอพยพผู้คนจำนวนมากก็ส่งผลกระทบต่อการพลัดถิ่นฐานของชาวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก